กาบายพลูสินการ์เด้นนะคะคุณผู้ชมเคยเห็นต้นไม้ในอาคารในสถานที่ต่างๆในห้างสรรพสินค้านะคะที่สวยงามทำไมเขาปลูกเลี้ยงในอาคารทำไมถึงสวยจังทำไมเขาดูแลยังไงนะคะเราจะทำได้ไหมคุณสามารถเอาต้นไม้ที่คุณอยากได้ที่คุณรักเนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในบ้านในอาคารของคุณได้ไหมไม่มีวิธีนะคะคุณทำได้แน่ๆค่ะพบกันกับช่วงมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะGood morning, life. Good morning, sun. How are you? วิธีดูแลต้นไม้ในอาคารนะคะเราก็ต้องดูความพร้อมของตัวเราก่อนค่ะ 1. บ้านเรามีบริเวณทั้งในบ้านและนอกบ้านที่พร้อมไหมหรือว่าเรามีบริเวณที่แบบว่าอยู่ในคอนโดระเบียงบ้านก็ไม่มีระเบียงบ้านก็น้อยแบบนี้นะคะเราก็ต้องมาดูความพร้อมเราก่อนที่เราจะเลือกชนิดต้นไม้ค่ะสมมุติว่า 1. คุณสามารถมีบริเวณบ้านด้านนอกบ้านและด้านในบ้านด้วยอันนี้คุณเลี้ยงต้นไม้ได้ง่ายมากค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะต้นไม้สวยๆที่คุณเห็นอยู่ในอาคารเนี่ยค่ะเขาไม่ได้อยู่ในอาคารตลอดเวลาแบบนั้นค่ะเขาเอาต้นไม้2ชุดหรือ3ชุดเนี่ยค่ะสลับเข้าออกค่ะก็จะมีบริษัทที่เขาให้รับเช่าต้นไม้นะคะดูแลต้นไม้เอาเข้ามาผลัดเปลี่ยนดูแลนะคะตามสลับตามเวลาค่ะเมื่อต้นไม้ชุดนี้อยู่ในอาคารได้ในระยะเวลาหนึ่งนะคะเขาก็จะยกออกไปเพื่อที่จะเอาไปดูแลบำรุงนะคะในขณะเดียวกันนะคะเขาก็ยกชุดใหม่เข้ามาค่ะพอคุณไปเดินห้างทีไรคุณไปเดินที่สถานที่จัดงานตรงไหนทำไมมันก็สวยทุกครั้งเพราะเขายกสลับตลอดเวลาแบบนั้นนะคะนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้ติ้งต้องบอกว่าคุณต้องมีบริเวณ2จุดค่ะก็คือจุดที่คุณจะเอาออกมาดูแลนะคะบำรุงดูแลตามชีวิตปกติที่ต้นไม้จะอยู่ค่ะบริเวณแบบนี้มีลักษณะแบบไหนล่ะคะก็คือเป็นระเบียงที่มีอากาศน้องกล้วยขาเราก็เอาเขาไปไว้ในบริเวณที่เป็นระเบียงนะคะที่มีอากาศถ่ายเทดีค่ะคือนางไม่ยอมไปก็ปล่อยให้นางอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยละกันนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาต้นไม้ไปดูแลในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทดีเนี่ยค่ะวิธีการดูแลค่ะมันก็ต้องเปลี่ยนไปจากเวลาที่เขาอยู่ในตัวบ้านในตัวอาคารในคอนโดเนี่ยนะคะคือถ้าสมมุติว่าเวลาคุณเอาออกมาไว้ในบริเวณด้านนอกนะคะคุณก็ปรับการให้แสงแดดค่ะปรับยังไงคะจากเดิมเนี่ยถึงเขาจะเป็นไม้แดดจัดใช่ไหมคะเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในบ้านมาแล้วเนี่ยลักษณะของตัวใบเขาเนี่ยค่ะไม่สามารถทนต่อแดดที่จัดแสงแดดจัดได้แล้วนะคะอย่างเช่นไซเบสักอย่างอินเดียเนี่ยค่ะเมื่อเอาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วพอเวลาเขาจะเอาเขามาโดนแดดนะคะต้องให้เขาโดนแสงแดดอ่อนๆเริ่มไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตัวเนื้อใบเขาเนี่ยค่ะไม่ได้สร้างเส้นใยมาให้มันหนาเหมือนก่อนแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากคุณไปตากแดดจัดๆเลยเนี่ยก็จะทำให้ใบเขาไหม้เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือปรับเรื่องการรดน้ำค่ะเมื่อเราเอาเขาออกมาไว้ด้านนอกใช่ไหมคะที่มีแสงแดดเพิ่มขึ้นที่มีสายลมถ่ายเทเนี่ยนะคะเพราะงั้นการรดน้ำก็จะต้องปรับเปลี่ยนให้ถี่ขึ้นให้มากขึ้นค่ะการรดน้ำเราก็อาจจะรดน้ำเป็นแบบว่าวันเว้นวันค่ะเพราะงั้นดูลักษณะของการระเหยของน้ำนะคะว่าเขาต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหนแล้วซึ่งเวลารดน้ำเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็รดน้ำให้แบบว่าทั่วๆเลยค่ะรดน้ำนอกบ้านเนี่ยนะคะรดน้ำจากยอดลงมาล้างใบให้สะอาดเลยค่ะล้างเต็มที่เลยรดกระถางให้ชุ่มเลยค่ะแล้วคุณก็ปล่อยเขาไว้ให้โดนแดดจางๆนะคะติ้งเน้นเรื่องแดดนะคะเดี๋ยวเอามาถึงเราไปวางแดดจัดเลยไม่โอนะค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้แดดหรือไม้ร่มลำไรนะคะต้องให้น้ำสัมพันธ์กับสายลมนะคะการถ่ายเทอากาศและแสงแดดที่เขาจะได้รับค่ะเท่านี้ค่ะการปลูกต้นไม้ในอาคารที่มีพื้นที่ที่สามารถออกมาสลับได้ค่ะคุณเรียนแบบตามออฟฟิศตามสำนักงานได้เลยนะคะว่าถ้าหากว่าคุณยกเข้าไปทำงานด้วยใช่ไหมคะพอเวลาวันหยุดนะคะคุณก็ยกเขากลับมาดูแลรดน้ำไว้ในที่แสงแดดจางๆให้ชุ่มเพื่อให้เขาได้พักผ่อนบ้างนะคะส่วนคุณผู้ชมที่จะค่อนข้างมีปัญหาเยอะหน่อยนึงก็คือพื้นที่ของคุณผู้ชมเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด คือคุณอยู่ในเมือง คุณอยู่ในคอนโดใช่ไหมคะ ระเบียงบ้านก็อาจจะไม่สะดวกอันนี้จะต้องไหนจะต้องเอามาตากผ้าบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคือเราทำในวันที่เราทำได้ก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำนะคะ ในการที่จะยกเขาออกมาสลับโดนแดดจางๆช่วงที่เราจะหมุนสลับเปลี่ยนเวียนไม้เนี่ยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือประกอบกันกับการที่คุณจะต้องเลือกสายพันธุ์ต้นไม้ที่มันไม่ใช่ไม้แดดจริงๆ เช่นเป็นพวกกลุ่มไม้ใบที่เป็นไม้ร่มรำไรโดยธรรมชาตินะคะ เช่นเป็นพวกเจ้ามอนสเตอร่าเป็นพวกหน้าวัวอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกเนี้ยอันเทเลียนแบบเนี้ยค่ะหรือว่าเป็นฟิโลเดนดอนนะคะหรือเป็นสารพัดพลูเนี่ยค่ะพลูต่างๆแบบนี้นะคะเขาก็จะสามารถอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างร่มได้ดีกว่าต้นไม้แดดจัดนะคะเพราะงั้นการอยู่ในบ้านตลอดเวลาค่ะคุณก็เลือกสายพันธุ์นะคะให้เขาเป็นลักษณะของไม้ร่มลำไรไว้ก่อนตอนที่คุณจะซื้อนะคะ เสร็จแล้วทีนี้การให้น้ำนะคะต้นไม้ที่ว่าต้องอยู่ในอาคารนะคะก็อย่างที่ติ้งเคยบอกค่ะไม่มีแสงแดดหรือมีแสงน้อยๆเนี่ยนะคะคุณก็ให้น้ำให้ห่างขึ้นค่ะให้เวลาให้น้ำให้ชุ่มนะคะให้น้ำให้เต็มที่เลยแต่เว้นช่วงให้น้ำให้ห่างค่ะเช่นอาทิตย์หนึ่งให้น้ำแค่2 ครั้งค่ะครั้งหนึ่งก็คือห่างกัน3 วัน4 วันแบบนี้นะคะแล้วก็สังเกตค่ะว่าเขามีอาการใบห้อยใบตกไหมถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการใบห้อยใบตกหรือกิ่งก้านมันอ่อนมันนิ่มแล้วนะคะพยายามพาเขาไปให้อยู่ใกล้บริเวณที่เป็นหน้าต่างและเป็นแสงค่ะจริงๆอาคารในเมืองนอกอะค่ะก็จะมีแสงไฟที่แบบว่าจะช่วยในการสังเคราะห์แสงเนื่องจากว่าเขาไม่มีพื้นที่ที่ก็จะออกไปเลี้ยงไม้ด้านนอกเนื่องจากว่าเขาจะต้องเอามาไว้ในแบบว่าในห้องที่เขามีฮีตเตอร์ในพื้นที่ที่มันอบอุ่นอยู่ในคอนโดของเขาใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยต้นไม้ได้โดยการให้แสงไฟค่ะแต่แสงไฟตัวเนี้ยมันไม่ใช่แสงนีออนที่แบบตามบ้านเราตามปกตินะคะมันจะเป็นแสงนีออนที่มีความสามารถในการที่จะช่วยต้นไม้อะค่ะเรียนแบบแสงแดดที่จะแบบว่าให้ต้นไม้สามารถปรุงอาหารได้ค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมจะพอทำได้ให้กับต้นไม้ที่อยู่ในอาคารนะคะก็คือสายลมค่ะคุณต้องหาวิธีทำให้มีอากาศถ่ายเทหมุนเวียนให้ได้อะค่ะเช่นคุณพยายามเปิดประตูหน้าต่างนะคะในเวลาที่แบบว่าคุณไม่อยู่บ้านคุณไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมคะอากาศมันก็จะอบอ้าวอะค่ะอยู่ข้างในอะค่ะเปิดประตูบ้านเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างที่แบบว่าเอาที่ปลอดภัยนะคะไม่ใช่แบบว่าให้แขกเข้ามาได้ก็ไม่โออะก็คือเปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้มีลมพัดผ่านเข้ามาในบ้านนะคะให้อากาศถ่ายเทได้ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะกับต้นไม้ที่อยู่ในบ้านค่ะอย่าลืมนะคะเลี้ยงต้นไม้ในอาคารสิ่งที่สำคัญก็คือการให้น้ำนะคะการสลับให้เขาออกมาโดนแสงโดนลมบ้างนะคะเราทำให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะและติ้งมีข้อห้าม3 อย่างค่ะ 1. ห้ามเอาจานรองน้ำค่ะไปรองเพื่อจะแช่น้ำให้ต้นไม้ค่ะให้เขาดูดน้ำเอาจากจานแบบว่าเพื่อให้กินตลอดเวลาแบบนี้นะคะมันผิดค่ะมันจะทำให้ต้นไม้รากเน่าค่ะจานรองน้ำมีประโยชน์เพื่อให้คุณการเปื้อนนะคะอันที่2ค่ะคืออย่าเอาใบสเปรย์ค่ะไปแว็กใบไม้นะคะติ้งไปหาข้อมูลมาแล้วหลังใบนะคะเขาเรียกว่าปากใบค่ะหลังใบไม้นะคะจะมีปากใบเพื่อที่จะแบบว่าช่วยในการสังเคราะห์แสงช่วยในการหายใจของต้นไม้ค่ะแล้วเป็นทำไมไม่เข้าใจว่าท่านช่วยในการหายใจแล้วทำไมถึงเรียกปากทำไมถึงไม่เรียกจมูกเนาะ เสร็จแล้วถ้าเราแว็กใบไม้ใช่ไหมคะก็จะไปปิดพวกปากใบของใบไม้เนี่ยค่ะทำให้ต้นไม้ใบไหม้แล้วก็ไม่สามารถปรุงอาหารได้ค่ะเขาก็จะอดตายเลยค่ะอีกอันนึงค่ะก็เรื่องการให้ปุ๋ยต้นไม้ที่อยู่ในตัวบ้านในตัวอาคารนะคะบางคนชอบเอาต้นไม้ค่ะเข้าไปไว้ในห้องนอนแต่ก็ลืมในเรื่องการใส่ปุ๋ยคือคุณไปเอาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกที่มาจากสัตว์ปีกเนี้ยค่ะเอาไปใส่เช่นแบบไปซื้อปุ๋ยอะไรมูลค้างคาวอะไรแบบเนี้ยค่ะหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่อะไรงี้ก็ต้องระวังนะคะเผื่อสวนเขาใส่มาใช่ไหมคะคุณรู้ไหมคะว่าในปุ๋ยพวกเนี้ยติ้งว่ามันต้องมีไวรัสค่ะ
อย่างเช่นพวกปุ๋ยที่มันมาจากสัตว์ปีกนะคะสัตว์ปีกเนี่ยมูลของเขาเนี่ยก็จะมีไวรัสใช่ไหมคะอันเนี้ยเป็นคำแนะนำที่แบบว่าเราเองนะเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นห่วงสุขภาพของการที่ว่าเอาต้นไม้ไปไว้ในบ้านไปไว้ในพื้นที่ที่มันปิดอะค่ะแล้วไปไว้ใกล้ๆตัวเราอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะงั้นเรื่องปุ๋ยที่เกี่ยวกับมูลสัตว์ปีกแบบนี้นะคะติ้งคิดว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงค่ะโอเคนะคะวันนี้เราลองดูค่ะกับทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะคะคิดว่าคลิปของติ้งจะมีประโยชน์จะช่วยคุณผู้ชมในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ได้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe ติ้งด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ